สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำการ์ตูนที่เป็นกระแสโด่งดังในต่างประเทศกันนะฮะผมเพิ่งมีโอกาสได้อ่านนะครับสำหรับเรื่องนี้เรื่องที่มีชื่อว่าไคจูโน8หรือว่าไคจูหมายเลข8นั่นเองนะครับราคา95 บาทนะครับแต่งโดยนาโอยะมัตสึโมโตะนะครับเรื่องนี้มันเป็นกระแสที่ต่างประเทศบางประเทศเนี่ยค่อนข้างแรงมากทีเดียวนะครับถึงกับมีการขึ้นภาพบนตึกอะไรอย่างเงี้ยให้กับการ์ตูนเรื่องนี้เลยนะครับแต่ผมไม่เคยอ่านสักทีนะก็ได้โอกาสซื้อมาอ่านเรื่องนี้นะฮะสำหรับไคจูหมายเลข8นะครับไคจูหมายเลข8นะครับก็จะกล่าวถึงฮิบิโนะคาฟกานะครับซึ่งในเรื่องราวเนี้ยเขาก็อุปโลกโลกสมมุติมานะครับว่าโลกเนี้ยจะมีตัวไคจูหรือว่าสัตว์ประหลาดเนี่ยคอยบุกรุกรานโลกอยู่ตลอดนะครับจึงต้องตั้งหน่วยกำจัดนะครับหรือว่าคอยต่อสู้กับไคจูนะครับคล้ายๆเรื่องไคจูในแปซิฟิกริมนะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าอันเนี้ยจะมีกันเพ่นพ่านเป็นเรื่องปกติแล้วพระเอกของเราเนี่ยฮิมิโนะคาฟกาเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ต้องไปคอยเก็บซากไคจูระหว่างการต่อสู้ที่จบลงนะครับก็คือว่าพอต่อสู้กันเสร็จแล้วมันก็จะต้องมีอะไรเละเทะนะครับซากไคจูเลอะเทอะเต็มไปหมดนะครับพระเอกเขาก็ทำหน้าที่คล้ายๆคนเก็บศพนะฮะแต่ว่าไปทำความสะอาดเก็บศพเกี่ยวกับไคจูนะครับในเรื่องราวอาชีพเนี้ยเขาก็จะค่อนข้างชำนาญนะครับว่าชิ้นส่วนไหนของไคจูเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าเขาเนี่ยทำหน้าที่เนี้ยมานานมากๆแล้วนะครับจนอายุ30กว่าแล้ววันหนึ่งนะครับเขาก็จะมีเพื่อนร่วมงานใหม่นะครับที่ชื่อว่าอาจิคาวะเรโน่เนี่ยเข้ามาทำงานในหน่วยงานของเขานะครับเขาก็ต้องเป็นพี่เลี้ยงฝึกอาจิคาวะซึ่งเป็นเด็กใหม่เขาก็เล่าปูมหลังให้ฟังนะครับว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาเคยอยากจะเป็นคนที่ไปปราบไคจูนะครับแต่เนื่องจากด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับสภาพร่างกายหรือว่าความพร้อมหรือว่าความเก่งกาจเนี่ยเขาอาจจะมีไม่ถึงนะครับทำให้เขาเนี่ยไม่ได้ไปเป็นคนที่กำจัดไคจูแต่ว่านะครับไอ้เจ้าอิจิคาวะเนี่ยกลับบอกว่าทำไมถึงถอดใจนะครับเพราะว่าถ้าเป็นมันเนี่ยมันจะสู้สุดใจขาดดิ้นเรื่องที่มาเรียนการเก็บกวาดไคจูเนี่ยเขาก็มุ่งหวังที่จะไปเป็นนักกำจัดไคจูนะครับหรือว่าหน่วยปราบปรามไคจูเนี่ยที่เก่งกาจให้ได้ตามความฝันของเขานะครับไอ้พระเอกเนี่ยมันก็น่าชานะครับแล้วก็นึกย้อนกลับไปนะฮะว่าเขาเคยสัญญานะครับกับเพื่อนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าอาชิโอะมินะนะครับอาชิโร่มินะเนี่ยเขาก็เป็นคนที่เป็นเพื่อนสนิทพระเอกนะครับก็เลยให้คำมั่นสัญญากันว่าจะไปปกป้องเธอนะครับที่หน่วยปราบปรามไคจูแต่แล้วเขากลับทำไม่ได้นะครับแล้วเขาก็ท้อแท้ถอดใจไปซะอย่างนั้นจึงมาทำงานทำหน้าที่เก็บกวาดไคจูนะครับและระหว่างที่เก็บกวาดไคจูอยู่นั่นเองนะครับก็มีไคจูแปลกประหลาดเนี่ยเข้าจู่โจมอิชิคาวะนะครับเขาก็เลยต้องทำการเนี่ยต่อสู้เพื่อปกป้องรุ่นน้องนะครับเขาจะหนีไปไม่ได้เขาจะต้องปกป้องรุ่นน้องให้ได้นะครับเขาก็กระโดดเข้าไปทั้งที่สมรรถภาพอะไรก็ไม่พร้อมนะครับจนโดนไคจูเล่นงานนะครับจิคาวะเนี่ยเขาก็เลยนับถือรุ่นพี่คนนี้เป็นอย่างมากเพราะว่าเขามาช่วยเขานะครับในวันหนึ่งระหว่างที่บาดเจ็บแล้วนอนอยู่ในโรงพยาบาลนะครับเขาก็มีเหมือนกับไคจูประหลาดตัวเล็กๆนะครับบินเข้าปากเขาไปซะอย่างนั้นนะครับระหว่างที่พูดคุยกันอยู่นะครับว่าเขาเนี่ยอยากจะไปเป็นคนปราบปรามไคจูแต่ว่าด้วยความถอดใจอะไรก็แล้วแต่ทำให้เขาเนี่ยไม่อยากเป็นแล้วตอนนี้แต่ด้วยอิจิคาวะเนี่ยเขากระตุ้นความฮึกเหิมในใจทำให้เขาเนี่ยอยากจะเป็นคนที่กำจัดไคจูอีกครั้งนะครับคนที่กำจัดไคจูก่อนที่เขาจะมาเข้าโรงพยาบาลก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็คือตัวอาชิโร่มินะนะครับเขาเห็นพระเอกแล้วก็จริงนะฮะแต่ว่าพยายามไม่พูดด้วยนะครับเพราะว่าขุ่นเคืองที่พระเอกเนี่ยไม่ทำตามสัญญาเขาก็เลยเหมือนมีระยะห่างกันอยู่นะครับแต่ว่าในระหว่างที่พระเอกเนี่ยกำลังนึกถึงความหลังกำลังคุยกับอิชิคาวะเนี่ยไอ้แมลงที่ว่าเนี่ยก็เข้าไปในปากเขานะครับทำให้
อยู่ๆเขาก็กลายเป็นไคจูรูปร่างที่เท่าเทียมกับมนุษย์ขึ้นมานะฮะเหมือนขบวนการเซนไตหรือว่าขบวนการมาร์ไรเดอร์ที่แปลงร่างได้นะครับเขาก็สามารถแปลงร่างได้เป็นไคจูนะครับได้ทั้งตัวนะครับพละกำลังเขาก็เลยเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลพอไปเจอไคจูอีกครั้งนะครับเขาก็ทำการกำจัดได้โดยพละกำลังที่ว่านี้แต่คนที่รู้ความลับนี้ก็จะมีแค่อิจิคาวะรุ่นน้องของเขาเท่านั้นนะครับแล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะไปเป็นผู้ปราบปรามไคจูอีกครั้งแต่ว่าต้องปิดความลับการที่เขาแปลงร่างเป็นไคจูหมายเลข8อันเนี้ยเอาไว้ให้มิดนะครับไม่งั้นเขาอาจจะถูกกำจัดได้นะครับด้วยความที่ต้องปกปิดความลับไปด้วยนะครับแล้วก็ต้องแสดงผลงานให้เห็นว่าเขาเหมาะสมจะเป็นผู้ปราบปรามไคจูนะครับเขาก็ต้องพิสูจน์ตัวเองพร้อมกับปกปิดความลับเหล่านี้เอาไว้ด้วยนะครับระหว่างนั้นนะครับก็จะไปเจอกับผู้หญิงที่ชื่อชิโนมิยะคิโครุนะครับที่เป็นเอสในด้านการกำจัดไคจูในการทดสอบเนี้ยแล้วก็อาจจะเป็นคู่แข่งหรือว่าเป็นสาวในฮาริมเขาต่อมาก็ได้นะครับจากการคาดเดานะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวคร่าวๆเกี่ยวกับไคจูหมายเลข8นะครับค่อนข้างสนุกนะครับลายเส้นก็ค่อนข้างพอใช้ได้เลยทีเดียวถ้าใครสนใจก็แนะนำเรื่องไคจูหมายเลข8ไปหาอ่านกันได้นะครับกับค่ายสยามอินเตอร์คอมิกนะครับวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับกับการรีวิวการ์ตูนเรื่องไคจูถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับสวัสดีครับ